คนไปเที่ยวทะเลกันเดินไปเลยครับดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับของพี่พิมพ์เอาชาเขียวนะคะ เอาเธอเกี่ยวนะคะ แล้วก็จะมาน้ำตกเบียร์พัดครับ บริพัตรครับ บริพัตร ไปเลยครับ บริพัตรครับ สนุกมาก สนุกมากเลยครับน้ำมันเย็นมาก ถึงหรือยังคะ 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 ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ จะได้เล่นอะไรครับ เล่นน้ำแล้ว ได้ยินน้ำแล้ว ตุนทำอะไรครับ น้องตุนเย็นชายครับ เย้น้องตุนได้เย็นแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ